สวัสดีค่ะออมนะคะโฟค่ะนะคะพูดจากซีรีส์เรื่องเรานะคะมาจากซีรีส์เรื่อง Your Apple เธอที่รักของฉันค่ะก็เรียกว่าเป็นคนภาคต่อจาก Apple เนอะใช่อันแรกเป็นยังไงบ้างกับจากกระแสที่แบบซีรีส์ออนไปแล้ว ก็รู้สึกว่าโอเคเลยเพราะว่าทุกคนก็ยังมาช่วยแบบว่าเล่นในแท็กแล้วก็มาพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยค่ะเวลาที่ออนเขาเรียกอะไรออนสดอ่ะเราก็ชอบไปดูคอมเมนต์ที่มันไหลๆว่าเขาแบบคิดยังไงอะไรเงี้ยค่ะน่ารักมากแล้วก็ยอดวิวก็ถือว่าประทับใจยอดวิวใน YouTube เพราะเราออนใน YouTube เนาะเป็นไงแบบคอมเมนต์แบบเรียลไทม์แบบเห็นว่ามันแบบมีแฟนอินเตอร์ค่อนข้างเยอะมันแอบขำๆค่ะแบบอย่างสมมติว่าแบบอะไรไม่พอใจเขาก็จะแบบว่าทำไมเธอทำแบบนี้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีแบบความแบบว่าเรียลไทม์แบบบางทีเขาก็ไม่พอแบบไม่เขาเลยไม่ถูกใจการกระทำของตัวละครแต่ว่าด้วยเขาแบบว่าลูกฉันเป็นคนดีรักตัวละครและลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันเป็นคนดีเห็นว่าแบบด่านิดนึงแล้วก็แบบไม่ได้ลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าก็จะมีแบบเหมือนอารมณ์แบบว่าแอนตี้แฟนคุณคิดกับคุณการบ้างแต่ว่าเป็นมัมมี่ของพี่ใช่ออมกับพี่โฟอะไรอย่างนี้อะไรที่แบบว่าจะมีช่วง EP แรกๆเขาเห็นตลอดว่าแบบคือการคือไม่ได้ดังใจมากๆแต่ทุกคนคืออย่าว่าลูกฉันนะคะอย่าว่าการนะคะอย่างนั้นเลยเรียกได้ว่าแบบว่ามัมมี่น้องโฟก็คือแบบว่าโอเคพยายามปกป้องสุดๆแล้วนี่ก็เขาผิดนะมีอะไรแบบตลกไหมจากที่แบบว่าเราก็แบบพอเราดูแบบคอมเมนต์แฟนๆเลยอย่างเงี้ยตลกเพราะว่าอันเนี้ยก็ตลกอยู่แล้วคือแบบว่าการที่ลูกฉันเป็นคนดีได้สำหรับผมมันตลกมากเพราะว่ามันไม่ได้ดีอ่ะแล้วนี่ก็เคยแบบว่าพอตอนนั้นหนูจำได้ก็ไปเมนชั่นต่อว่าแบบว่านี่เราไม่กลัวอะไรแล้วทั้งสิ้นเรามีคนให้ท้ายแล้วขนาดนี้ความรักก็เดินทางมาเนอะตอนแรกมันก็มีแบบคอนฟ lict เล็กๆตอนนี้มันเหมือนน่าจะเป็นคอนฟ lict ใหญ่ๆหรือว่าเพราะว่าเริ่มมีแบบมันไม่ได้เป็นความรู้สึกแต่เริ่มเป็นบุคคลมาแล้วอะไรเงี้ยที่จะมากระทบความรู้สึกเพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูดีๆแล้วว่านอกจากบุคคลก็ยังมีคอนฟ lict อื่นๆในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่และการเติบโตของทั้งสองคนอยู่ซึ่งมองว่ามันก็ถ้าสำหรับชีวิตคู่ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะหนักพอๆกับปัญหามือที่2ที่3ที่4อะไรหรือที่5ที่6ที่7หรือที่8ที่9ที่10เยอะไปหลายมือเกินแล้วมันแบบคราวนี้แบบคริสกับการเขาจะรับมือแบบกับมันยังไงเนี่ยตอนนี้มันเริ่มมีแบบเมฆเทาๆอะไรโฟรู้สึกว่าทุกคู่จะมีการรับมือที่ต่างกันแต่ว่าคริสกับการเขาก็จะมีการรับมือในรูปแบบของเขาเหมือนกันที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยหรอเขารับมือแบบนี้หรอรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ไปกับคริสกับการดีกว่าว่าเนี่ยชีวิตคู่มันก็ไม่ได้ราบรื่นไปขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้โคมไปขนาดนั้นหรอกนะคะก็มีบ้างนะคะทุกคนขนาดเขาบอก3แบบต่อให้3 วันแต่ก็ยังไม่จุใจเลยนี่แบบแฟนๆต้องมาไปเขียนรีเควสขอที่ไหนต้องไปส่งเป็นชั้นหาแบบคุณเขตหาทำหรือเปล่าว่าก็เห็นรีเควสบ่อยอยู่นะว่าแบบว่ามันแบบมันขัดใจมันไม่พอมันต้องการยาวกว่านี้อีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเราดูเราก็รู้สึกว่าแบบพอดูแล้วมันแบบจบแล้วเหรออยากดูต่ออ่ะถ้าจะให้แบบว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราแบบมีตอนเพิ่มมันไม่ได้เพราะว่ามันยังต้องมีสล็อตให้แบบเรื่องอื่นแต่ว่าถ้าใครอยากจะดูแบบว่าก่อนใครอ่ะเราก็ดูสามารถดูแบบ3 EP ติดกันได้เลยโดยการแบบว่าสมัครเป็นสมาชิกของพี่เห็นผ่านแฟนเขาเป็นแบบเป็นเมมเบอร์ชิพเขาจะบอกว่าฟาดแล้วมันก็ยังไม่พอถ้างั้นอาจจะต้องหลังบ้านไปทำพ่อกับแม่เราแล้วว่าต้องทำยังไงได้บ้างเรามีดูแล้วแบบวันทีนี้เราแบบทุกเข่าเป็นทุกรอบที่เราถ่ายรีแอคแบบจบแล้วหรอไปต่อบางทีเราดูแบบ6 ตอนรวดเรายังรู้สึกแบบอุ้ยก็ยังไวอยู่เลยแต่ว่าแบบหลายๆคนนั้นน่าจะทุกเข่าสุดอะตอนที่แบบทะเลาะกันอะแล้วทุกคนแบบว้าวอย่างเงี้ยทำเหมือนทำจริงได้ยังไงทุกเข่าเลยไหมเราทุกเข่าอะเพราะว่าแบบพี่ไปอ่านคอมเมนต์แฟนๆเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันจะยังไงต่อแล้วทีนี้อย่างเงี้ยแต่ข้ามแบบอาทิตย์หน้าเราก็ต้องแบบอดทนรอว่าเราเองก็รอเหมือนทุกคนเราก็ต้องอดทนเหมือนกันทุกคนเราเองก็อยากดูก่อนทุกคนเหมือนกันแต่แบบบางทีเราก็ยูทำไม่ได้เลยค่ะทุบโต๊ะไปเหมือนกันค่ะเราไม่ทุบเข่าค่ะเราทุบโต๊ะเราอย่าทำร้ายร่างกายตัวเองแต่มันก็เจ็บมืออยู่ใช่ดีกว่าเจ็บทั้ง2 ที่ค่ะเรียกว่าแฟนๆก็เราแบบมารอให้กำลังใจซัพพอร์ตก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาแบบเปิดกล้องเนี้ยแฟนๆก็เราก็มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆหลายที่อะไรเงี้ยเ
เรียกได้ว่าตอนนี้คุณก็เหมือนค่อยๆเติบโตแฟนๆเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นยังไงมีโอกาสไปเจอแฟน ดีใจทุกครั้งที่ไปออกงานหรือแบบว่าไปตามงานอีเวนต์หรือว่าออกงานที่ไหนก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งแบบเนี้ยเราแบบเจอคนข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วแบบมีคนทักมีคนจำเราได้แค่นั้นรู้สึกว่าแบบเราแฮปปี้มากแล้วว่าแบบว่าเอ้ยเขาจำเราได้เขาแบบตั้งหรือวันนี้เขาตั้งใจออกมาเพื่อหาเราเพราะว่าโบก็เคยพูดตลอดว่าการออกมาหาเราครั้งหนึ่งอะคือมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างตั้งแต่เขาก้าวขาออกจากบ้านอะมันคือค่าใช้จ่ายแล้ววันนั้นคือเขาเสียทุกอย่างเสียเวลาเสียเงินเสียค่าน้ำมันเสียนู่นเสียนี่แล้วแบบเพื่อได้มาเจอเราก็ดีใจจริงๆขอบคุณทุกคนที่แบบมาหาสละเวลามา ที่ให้ค่าเราขนาดที่จะยอมเสียสละทั้งทุกอย่างที่น้องโฟพูดมาเพื่อที่จะแบบว่ามาเจอกัน เราก็แบบรู้สึกแบบดีใจมากๆจริงๆเลยค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาเกือบ1 ปีตั้งแต่แบบพอมามีโปรเจกต์ Apple มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบแฟนๆได้ดูได้ชมอะไรเงี้ยคุณก็เติบโตมาแบบมันเป็นยังไงกับการทำงานด้วยกันแบบที่แบบวิตอนแรกเราแค่โอเคอาจจะมี Apple 1นะแต่ตอนนี้เราได้มี Apple รุ่นที่2แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆเราก็เติบโตไปพร้อมกับคิสกับการเนาะแล้วเราก็ได้เรียนรู้กันมากขึ้นทุกๆวันเหมือนที่เคยพูดตลอดมา เราก็รู้สึกว่าการทำงานของเราอ่ะมันแบบว่ามัน พอได้เขาเรียกอะไรพอผ่านระยะเวลาเราก็สนิทกันมากขึ้น เราก็แบบว่าคุ้นเคยกันมากขึ้น ได้พูดคุยกันมากขึ้นก็ทำให้มันราบรื่นมากขึ้นด้วย แล้วก็ยังสนุกทุกครั้งที่แบบว่าได้ทำงานด้วยกันค่ะ เรียกได้ว่าคู่คุณแทบจะไม่ค่อยมีแบบงอนกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรในการ เพราะเรา คุยกันเยอะ ใช่เราคุยกัน พูด อะไรที่แบบ กันเยอะ เราไม่โอเคเราจะพูดกันเลย เราจะแบบว่าโอเคอ๋อตรงนี้อ๋อใช่อาจจะแบบโอ๊ยพี่อ๋ออะไรอย่างเงี้ยเราคุยกันให้จบแล้วก็เคลียร์ตรงนั้นเลยว่าตรงไหนที่แบบมันไม่โอเค เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเขาแล้วก็ยังอยากแบบยิ้มหวานให้เขาอยู่ได้ในทุกวันเลยแบบนี้ อันนี้แสดงว่าเราคือแบบว่าเป็นคนเริ่มงอนก่อนตลอดใช่ป่ะโฟ ไม่เรียกว่าไม่งอนแต่ว่าแบบอันไหนที่แบบเราแบบมีปัญหาเราจะคุยกันแต่มันไม่ได้เป็นการแบบงอนแล้วค่อยมาคุยอะไรแบบนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเรื่องความสัมพันธ์นะแบบหรือเรื่องงานอะไรเงี้ยที่เราแบบเอ๊ะยังไงนะเราก็ปรึกษากันแล้วก็แบบว่าช่วยกันทำงานเงี้ยตลอดค่ะ แต่เราเห็นในโซเชียลส่วนใหญ่คุณจะแบบแอบถ่ายโมเมนต์พี่ออมที่แบบดูแลคุณตลอดเวลา ก็เราเป็นสาวข้างหลัง เขาขิง เราเป็นสาวที่อยากอวดให้ทุกคนรู้ เพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนชอบแบบอยากมีพี่ออมเป็นของตัวเองอยากมีพี่ออมของตัวเอง ถามคำเดียว ไม่มีใครอยากมีน้องโฟกเป็นของตัวเองบ้างหรอคะ ไม่แต่คนจากคนถ่ายไงแบบพี่ออมแบบดูแลทุกอย่างกระโปรงอะไรดูไปถึงกระทั่งแบบเชือกผูกเชือกรองเท้ารองโฟกเป็นแผลอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดเลย เดี๋ยวเขาสะดุดแล้วถ้าเขาเป็นแผลขึ้นมาหนูก็จะต้องดูแลเขาต่อไงเราก็เลยต้องแบบกั ไม่ น แล้ว ไว้ วันไหน แต่ สะดุด ถ้าหนูสะดุดนะแล้วเขาเห็นนะเขาไม่นี่นะวิ่งไปฮะเขาวิ่งไปลองเป็นเบาะให้หนูนะคะ อย่างนั้นเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถ้าสมมติว่ามีแบบว่าแอ่งน้ำอะไรเงี้ยฝนตกอ่ะหนูก็คือเป็นสะพานให้โค้งแบบว่าเหยีย เดิ บ น ข้า ข้าม ม ได้ นะ เลยอะ มันก็เกินไป ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วแบบถ้าแบบมันเปียกแล้วเขาขึ้นหลังเลยว่าถ้าน้ำมันท่วมเดี๋ยวเรา ใช่ขึ้นหลังเลย จริงๆคือเทอมได้บนหัวเลยให้ขี่คอ อันนี้มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเราคิดว่าทำแบบนี้เราลำบากน้อยสุดเลยเนอะ เพราะว่าถ้าวันนี้เดี๋ยวแบบจะลำบากกว่านี้อีกใช่ไหม การเป็นยังไงการดูแลของพี่ออมทุกคนแบบคือคนอิจฉาอยากมีพี่ออม ก็อวดทุกอย่างหมดแล้วค่ะก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ คือไม่ได้แบบแค่ถ่ายจังหวะที่เฮ้ยพี่ออมทำอันนี้ให้หนูหน่อยแล้วหนูอยากถ่ายลงนะมันไม่เคยนะคะ ทุกคนแบบว่ามันคือการที่เขาทำให้เราจริง ๆ แล้วเราแบบรู้สึกว่าเราโชคดีจังที่เราแบบมีคนนี้อยู่ในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดทั้งวันเลยอ่ะ แล้วเราคนรักทำไมเราบอกว่าเราแบบดูแลเขาเป็นพิเศษอะถ้าตัดว่าแบบกลัวเขา กลัวเขาจะเป็นมากกว่าเดิม ก็เราก็อยู่ด้วยกันนะเราเป็นพาร์ทเนอร์กันสุดท้ายแล้วออมก็ต้องแบบว่าคือถ้าคนข้างๆเรายังดูแลไม่ได้เราจะไปแบบว่าไปอยู่ข้างนอกได้ยังไงเก็ตป่ะ อุ้ย ทำไม สุด มึงลงแล้ว ใส่เอฟเฟกต์ให้หนูด้วยนะคะ แล้วแบบอย่างปีที่ผ่านมาก็แบบมีโอกาสได้มีแบบมันชายโหมดรางวัลอะไรอย่างเงี้ยให้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยตกใจแล้วก็ดีใจมาก ใช่โฟกนับว่าให้เป็นยังเนี่ยวันนี้ เซอร์ไพรส์ใหญ่ ผ่านมาแค่ครึ่งปี แต่โฟกยกให้อันเนี้ยคือเรื่องที่ดีที่สุดของปีนี้โฟกไปแล้วอะแบบ คือมันเหนือความคาดหมาย จริงแล้วตกใจมากๆจริงๆเพราะว่าเราก็แบบถูกเชิญไปร่วมงานปกติแล้ว อ่า คือ
ก็มีมันเป็นการโหวตด้วยอะซึ่งเราก็ไม่คิดว่าแบบว่าจะมีคนรักเราแล้วก็ทำเพื่อเราแบบซัพพอร์ตเราขนาดนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนือความคาดหมายแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบรักเรา ขอบคุณที่ทำให้มีชื่อโฟกกับพี่ออมอยู่ในถ้วยรางวัล จ นั้น ริงๆค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากแบบช่วงหลังๆก็เริ่มมีชื่อคุณเข้าในแบบแคนดิเดตอะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นไหมเอาจริงๆความจริง ตื่นเต้นทุกรอบที่เวลา การ เล่น มันก็มีความฝันเนาะ เล่นหรือแบบว่าเห็นแค่เราแบบว่ามีชื่ออยู่ตรงไทม์ไลน์แล้วเราตื่นเต้นทุกรอบแล้วแบบเราจะชอบส่งให้พี่ออมตลอดแบบเฮ้ยพี่ออมมีเราด้วย พี่มีเราด้วย อุ้ยเราไปอยู่กับเขาตรงนั้นได้ยังไง พี่เราไปอยู่กับเขาด้วย เรียกได้ว่าแบบถ้าพูดแบบในตาราง GL ตอนเนี้ยจริงๆนะคุณก็คือแบบอยู่ในแรงเลยนะตอนเนี้ย โอ้ยสาธุค่ะ ไม่เวลาเราเห็นไงแบบทุกคนรวมก็เราก็เหมือนแบบแบบอย่างไรความพยายามของคู่เราตลอดเวลามามันก็เริ่มแบบส่งผลให้การทำงานของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดีใจที่มีคนพบเจอเรามากขึ้น ใช่ ค่ะ เวลาไปอยู่ตามตารางต่างเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเป็นเกียรติอย่างมากแบบว่าอุ้ยเราได้แบบว่าไปอยู่กับเขาอะไรอย่างนี้ ไหนๆก็แบบว่าทำงานด้วยกันมาเยอะเนอะทั้งแบบก่อนที่จะมาแบบมีผลงานใช้ชีวิตอยู่กันวันนี้เรามีคำถามมาให้ถามมาให้เลือกตอบกันเลข 1 ถึงเลข 13 ออมโฟกจะเลือกเลขไหนเลือกเลขแรกเลือกพอเลยจ้า 18 ค่ะ เขามี เฮ้ย 13 เขาเลขอะไรก่อน 13ค่ะ 13เลยใช่ไหมคะมีอะไรที่อยากบอกตัวเองในวันนี้และอดีตบ้างในอดีตบ้าง วันนี้ วันนี้และอ ห ดี รือ ต อดีตบ้าง หรืออดีตอย่าบอกเอาวันนี้ละกันอดีตมันก็คือเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกอดีตย่อมดีเสมอ เพราะว่าในตอนนั้นเราก็ตัดสินใจไปแล้วเนาะในวันนี้ก็คงจะเป็นเก่งแล้วอาจจะแบบว่าเก่งโดยที่เราคิดว่าเราจะเก่งได้มากกว่านี้ แต่แค่รู้สึกว่าวันนี้ก็ไม่ต้องเก่งไปมากกว่านั้นก็ได้ แค่นี้ก็คือเก่งที่สุดแล้วให้กำลังใจตัวเองเยอะๆอย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งนะ เพราะว่าทุกคนพูดกับผมเสมอว่าเก่งแล้ว ก็จะเชื่อฟังทุกคนเยอะๆค่ะ สำหรับออมถ้าในอดีตออมจะบอกว่าก็ใช้ชีวิตอย่างที่ใช้อยู่ตอนนี้แหละ แต่ว่าจงมีความสุขกับโมเมนต์นั้นๆแล้วก็อยากให้ทำให้เต็มที่ทุกโมเมนต์เพราะว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เราอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ไม่เต็มที่นะแต่ว่าพลาดมันทำให้พลาดบางอย่างไป แล้วก็จะบอกว่าให้มองทุกโอกาส แล้วก็คว้าทุกโอกาสไว้นะแต่ว่าไม่เป็นไรตอนเนี้ยเราผ่านมันมาแล้วอดีตเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ก็จะบอกตัวเองวันนี้ เหมือนที่บอกวันนู้นเลยว่าทุกโอกาสสำคัญมากๆแล้วเราก็ต้องเต็มที่กับทุกๆอย่างทุกโอกาสที่เข้ามานะแล้วก็นอกจากวันนี้เก่งแล้ว เธอยังเก่งได้อีกเยอะๆเลยนะสู้ๆต่อไปค่ะ เลขต่อไปจ้า ให้พี่ออมเรื่องบ้าง 1 ค่ะ มีอะไรที่ชอบในคนข้างๆอะไรที่ชอบในคนข้าง ทุกอย่างค่ะ เอาก็จริงก็เพราะว่าถ้าอะไรที่เราไม่ชอบเราก็จะบอกเขา แต่พี่ชอบดุนะ ไม่เป็นไรรู้ว่าดุเพราะรักไง รู้ว่าดุเพราะเป็นห่วงเรารับฟังคำดุของเขาทุกอย่างมาตลอดนะแต่ทำหรือเปล่าอีกว่ากัน คุยเธอเปิดมาแบบนี้แล้วเราไม่มีอะไรเล่นต่อเลยนะจริงๆอะแต่ว่าก็เหมือนที่ทุกครั้งบอกค่ะ ก็ยังชอบเรื่องนี้ของน้องอยู่ คือน้องอาจจะดูงงแงงงแงอะไรอย่างเงี้ยในสายตาทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก แล้วก็เต็มที่กับสิ่งที่เขาแบบว่าได้รับมอบหมายมากๆ จริง ๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่ามันแบบเป็นในมุมของหนูที่แบบมันดีมากๆเลยชื่นชม เลขต่อไปค่ะ เลข 6 ค่ะ เลข6นะคะอยากส่งต่อพลังบวกอะไรให้คนอื่นไหม อยากส่งต่อพลังบวกให้คนอื่นใช่ไหมคะ ก็เหมือนที่บอกทุกคนเสมอว่านั่นแหละ วันนี้ทุกคนอาจจะแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอยู่หรือเปล่า หรือว่าวันนี้เราไม่เก่งอะไรไปหรือเปล่า ไม่จริงคุณมีคนเดียวบนโลกใบนี้ รักตัวเองเยอะๆรักตัวเองมากๆ เพราะว่านอกจากถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วอะแล้วเราจะมีแรงไปรักคนอื่นได้ยังไง เริ่มจากการรักตัวเองก่อนแล้ว พลังรักคนอื่นมันจะออกมาเองค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตอะค่ะมันไม่ได้มีแต่ถ้าสมมติว่ามีแต่ความสุขเราก็จะไม่รู้จักความทุกข์บางวันมันอาจจะเป็นแบดเดย์บ้างแต่ว่าถ้าเราได้รู้จักแบดเดย์แล้วอะเราจะได้รู้ว่าความสุขแล้วก็ความรอยยิ้มอะมันมีค่าและสำคัญกับชีวิตขนาดไหนนะคะ ยอมมากเลยต่อไป เลข 8
8ค่ะ โอเคเลข8ความแตกต่างระหว่างคุณสองคน อะไรที่เราเรียกว่าความแตกต่าง สำหรับโฟกถ้าความแตกต่างคือถ้าวันว่างๆของโฟกอะโฟกจะชอบนอน นอนอยู่ห้องเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ว่าง แต่ของพี่ออมก็คงจะเป็นชอบออกไปทำนู่นทำนี่แบบไม่ค่อยอยู่กับที่ไม่ค่อยอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะอันนี้น่าจะเป็นความแตกต่างแต่ว่าหลังๆมาเราเริ่มอยากปรับเราให้เข้ากับเขาเพราะว่ายังอยากออกไปข้างนอกแล้วรู้สึกชอบออกไปข้างนอกแล้วแบบถ้าวันไหนว่างๆจะไม่ค่อยชอบนอนละ ของเราเหรอคะ น่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัว ชัด อันนี้ชัดที่สุดแบบเห็นได้เลย ก็คือน้องเป็นคนแบบชอบแบบว่าเสื้อเล็กๆอากาศเมืองไทยมันร้อนอันนี้เข้าใจ เราก็จะต้องแบบว่าใส่เสื้อให้มันแบบเข้ากับบรรยากาศของเมืองไทย ส่วนเราจะชอบแบบว่าแต่งแบบหลายชิ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยปิดเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เคยลองแล้วร้อนค่ะ อันนี้ก็เคยลองแล้วมันวิวมันหนาว มันหนาวเหลือเกิน มันไม่ได้ มันไม่ไหว แต่เขาสามารถไป แต่เขาสามารถแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาชอบเราก็ต้องส่งเสริมเขาที่สุดเพราะว่าก็เขาใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วสวยก็ต้องส่งเสริมใช่ อ่ะโค้งเลขหนึ่งเลขค่ะ ข้อสุดท้ายเลข 4 ค่ะ สิ่งที่คนอื่นไม่รู้ว่าคุณไม่ชอบ หมายถึงให้อ๋อ สิ่งที่แบบคนอื่นไม่รู้เลยว่าเราไม่ชอบสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นไม่รู้เลยอะค่ะ โอ้ เอาก่อนแล้วกัน หรือว่าสิ่งที่พี่ออมไม่รู้ว่าเราไม่ชอบเลยสิ่งนี้ ออมไม่ชอบกินทุเรียน อ่า กับสลัดกับละมุดอันนี้ไม่น่าจะเคยบอกใครน่าจะแบบว่าแบบแค่เลือกไม่กินเฉยๆใช่ โค้งว่า สิ่งที่คนอื่นไม่รู้เลย เป็นคนชอบเปิดเผยนะ ชีวิตเราเนี่ย สมมติอะ ทุกคนน่าจะรู้ ดูจากการแต่งตัวแล้ว ทุกคนปิดอะไรบ้างในชีวิตเรา พี่รู้บ้างไหมอ๋อหนูว่า ของหนูเหรอก็ส่วนนะคนก็รู้ว่า คนรู้หมดจริงๆของหนูก็จะบอกว่า ไม่ชอบยุงทุกคนก็จะรู้ว่าไม่ชอบยุ เกลียดยุง มากๆ คือไลฟ์บ่อยค่ะ แล้วทุกอย่างอ่ะจะบ่นลงไลฟ์หมดเลย ใช่ คุยกับเพื่อนคุยกับครอบครัวคือโฟกเป็นคนที่แบบบอกทุกอย่างในชีวิตแล้วอะตอนเนี้ย เป็นเด็กชอบพูดรู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยวที่เคยบอก จริงค่ะตอนป่วยนี่คือไม่หยุดพูด ไม่เคยหยุดพูดเลยทุกวันคุณหมอบอกว่าให้พูดน้อยลงหน่อยแต่ว่าไม่เคยหยุดพูดเลย แปลว่าไม่มีอ่ะแล้วพี่ออมล่ะอ่ะเลือกข้อหนึ่งค่ะข้อสุดท้ายของพี่ออม ของเป็นเลข12ค่ะ 2มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหม โอ้ยจริงๆอ่ะเราบอกกันตลอดเลย ก็อยากบอกว่าแบบดีใจนะคะที่มีทุกคนทั้งคนที่แบบว่าตามกันมานานแล้ว หรือว่าคนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเจอกันอะไรเงี้ยยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ แล้วก็อยากขอบคุณทุกความรักทุกความสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเลยทั้งเรื่องเวลาเรื่องแบบว่าที่แบบว่ามาหากันหรือว่าเรื่องที่คอยปั่นแท็กแล้วก็อย่างน้อยแบบว่าที่แบบมาดูเราอะไรเงี้ยพวกเราภูมิใจมากๆที่มีทุกคนถ้าไม่มีทุกคนในวันนี้ก็คือไม่มีพวกเรานั่นมีตรงนี้แน่นอนค่ะ ค่ะก็คล้ายพี่ออมเลยยินดีที่ได้รู้จักทุกคนมากๆ ขอบคุณที่อะไรก็ตามบนโลกใบนี้ที่ทำให้คนมีอีกตั้งเยอะ แต่คุณเลือกที่จะเข้ามาซัพพอร์ตพวกเราสองคนดีใจมากๆทุกคนคือแรงสนับสนุนของเราจริงๆ ที่เคยพูดไปบ่อยๆว่าแบบพวกคุณคือกำลังใจจริงๆนะอันนั้นคือแบบเราไม่เคยพูดเล่นเลยเรารักทุกคนแบบพวกเห็นทุกคนคือเป็นครอบครัวจริงๆ รู้สึกว่าความรักที่ทุกคนส่งมาให้โฟกอยากส่งกลับไปให้ทุกคนเหมือนกัน อยากให้แบบทุกคนแฮปปี้ทุกครั้งที่แบบมาหาเรา อยากให้ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าวันนี้เขามีความสุขแล้วที่ได้มาเจอเรา เพราะเราเองอะมีความสุขมากที่วันนั้นเราได้เจอใครหรือได้เจอพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ เหมือนที่พี่ออมจบไว้เลยว่า ไม่มีคุณก็คงไม่มีเรา อ่ะสุดท้ายเราพูดฝากซีรีส์หน่อยค่ะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Your Apple เธอที่รักของฉันนะคะ เรื่องราวก็อาจจะแบบว่าสนุกครบรถเหมือนเดิม ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ในYouTube กองทัพโปรดักชั่นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลา 3 ทุ่มค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ